วัสดีค่ะทุกคนในคลิปนี้นะคะปามจะมา unboxing เจ้าตัว 3D Pen Kit จาก Elegoo ค่ะในเว็บไซต์ของ Elegoo นะคะเซตนี้เนี่ยราคาประมาณ40เหรียญค่ะก็คือประมาณ 1,300 บาทคือตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็นตัว starter สำหรับคนที่อยาก polish งาน 3D print นะคะอย่างเช่นงานพวกขัดพื้นผิวแล้วก็พวกลงสีนะคะอันนี้ก็จะมีอุปกรณ์รุ่นเริ่มต้นให้ค่ะโดยที่เราไม่ต้องซื้อแยกนะคะเราสามารถที่จะซื้อเซตนี้เซตเดียวแล้วก็ใช้งานไปก่อนแล้วดูว่าเราเนี่ยขาดเหลืออะไรจากการใช้งานค่ะเปิดมาในกล่องนะคะมีคู่มือนะคะเป็น 3D Pen Kit User Manual นะคะในนี้ก็จะบอกพวกรายละเอียดว่าในนี้มีอะไรบ้างนะอย่างเช่นสีที่เขามีให้นะผู้กันอุปกรณ์ต่างๆนะเดี๋ยวเรามาดูของจริงกันในกล่องค่ะแล้วก็มีอะไรอีกมีอุปกรณ์พื้นฐานให้อันนี้เป็นการผสมสีแบบสีที่เขาให้มานะคะที่เป็นเนื้อสีเนาะเราก็จะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเรามาเล่นตามนี้ดีกว่านะหมดไปแล้วนะคะคู่มืออันต่อมานะคะก็คือ cutting mat ค่ะก็คือกระดาษเป็นบอร์ดที่เอาไว้รองการตัดนะคะอย่างเช่นถ้าเรามีการตัดกระดาษหรือว่าตัดโมเดลเนี่ยตัวนี้นะคะ cutting mat เนี่ยขนาดไซส์เป็นไซส์ A4 นะคะมันก็จะครอบคลุมการใช้งานประมาณนี้เนาะซึ่งเราว่าถ้าทำโมเดลเล็กๆเนี่ยมันก็เพียงพอแล้วนะคะอันนี้ก็จะช่วยให้โต๊ะเราเนี่ยไม่มีรอยนะคะเวลาเราตัดกระดาษเนาะอันนี้สิ่งนี้คืออะไรดูนะคะมันเป็นผ้านะคะทุกคนBibulus paper วางนะคะอันนี้คือกระดาษทรายค่ะทุกคนอันนี้ความละเอียดอยู่ที่600นะคะก็จะเป็นความละเอียดที่ละเอียดมากส่วนอันนี้นะคะก็จะหยาบลงมานะคะเหลือที่240นะคะ240แล้วก็อีกอันนึงก็คือ150ค่ะไอ้150เนี่ยก็คือหยาบที่สุดนะคะในกล่องนี้มีมาให้3ความละเอียดนะคะอันนี้แผ่นใหญ่เนาะจบไปแล้วนะคะวางนะคะมาค่ะถึงเวลาดูของในกล่องถัดไปนะคะมาเปิดมาปุ๊บมาดูอันแรกกันนะคะใหญ่สุดก็คือ Surface Primer ค่ะก็คือเขาเรียกอะไรนะรองพื้นปะเหมือนรองพื้นแต่งหน้าแต่ว่าอันนี้เป็น Surface Primer เนาะก็คือรองพื้นผิวของตัว 3D Print ของเรานะคะ Surface Primer ตัวนี้นะคะเป็นสีเทานะแล้วก็มีไซส์อยู่ที่150มิลลิลิตรนะคะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นสเปคสีอะไรของเขานั่นแหละถัดไปค่ะวางข้างๆตัวนี้ก็จะเป็น Varnish นะคะน่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้มันดูเนียนขึ้นนะตัวนี้คือ Varnish สีขาวนะคะทุกคนขนาด100มิลลิลิตรค่ะแดงขาวน้ำเงินดำเหลืองนะคะอันนี้เอาออกมาหมดเลยตัวนี้ก็คือเป็นโมเดล Color นะคะขนาดคือ30มิลลิลิตรนะคะก็จะมีให้ประมาณนี้ออกมาไว้ข้างนอกถัดมานะคะเรามาดูตัวนี้ดีกว่านี่ Toolbox Masking Tape นะคะมีครีมมาให้นะคะครีมตัดซัพพอร์ตนะคะเป็นเคาน์เตอร์ปลายแหลมแบบนี้ตัวนี้มีความน่าสนใจนะปามว่าทำจาก 3D Print นะคะเรายังเห็นลายการพิมพ์อยู่เลยแล้วก็มีเลเยอร์การพิมพ์นะคะตัวนี้เนี่ยเขาจะต้องเอาตรงนี้ใส่เข้าไปถืออย่างนี้แล้วเอาโมเดลใส่แล้วก็เวลาเพ้นท์มันก็จะเห็นรอบทิศทางสิ่งที่มีมาให้ในกล่องอีกนะคะก็เป็นกระดาษทรายค่ะนี่มีโฟมหนา180กรีดค่ะ280กรีดและ600กรีดนะคะอันนี้ก็คือความละเอียดของมันนะคะส่วนที่เหลือในกล่องนะคะเป็นใบมีดค่ะให้มากล่องละ5อันนะคะ
ปิดฝานะคะ จะได้ป้องกันอันตรายเนาะอันนี้เป็นปลายแหลมนะคะส่วนอีกอันนึงเนี่ยเป็นเห็นไหมเป็นเหมือนที่ขูดก็ให้มา5อันเหมือนกันค่ะแล้วก็จะปิดฝาโอเคอันนี้ปั๊มก็จะเก็บไว้ในกล่องนี้แหละเพราะว่ามันจะได้หาง่ายนะคะเป็นชิ้นเป็นอันต่อไปนะคะกล่องนี้คืออะไรนะคะตัวนี้น่าจะเป็นตัวดินน้ำมันนะคะที่ช่วยยึดโมเดลนี่คือจานสีของเขาถัดมานะคะยังไม่หมดนะคะข้างในกล่องนี้ก็มีอุปกรณ์เพิ่มนะคะเป็นถุงมือค่ะทุกคนอันนี้สำคัญมากนะเอาจริงเวลาทำงานพวกงานลงสีอะค่ะเพราะว่าสารเคมีมันซึมเข้าในมือเนาะ3คู่นะคะ6อันถัดมานะคะมีตัวตะไบค่ะทุกคนนี่ตะไบนี้คือขนาด150กริดและ400กริดแล้วก็มีคู่กันให้ด้วยนะคะ brush เราว่าอันนี้น่าจะไว้แบบทำความสะอาดโมเดลหลังจากที่เราแบบตะไบถูๆอะไรอย่างนี้แล้วเนาะอันนี้ก็เอาไว้ผสมสีแล้วก็ลงสีค่ะโอเคนี่ก็ครบหมดแล้วนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่เขาให้มานี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดที่มาจากในกล่องนะคะตัวที่ปั๊มจะใช้นะคะก็คืออันนี้กับตัวโมเดลลิบี้จังนะคะที่คางมันเป็นรอยอ่ะคือตัวนี้นะคะคางเขา ไม่สมบูรณ์แล้วนะคะเพราะว่าปั๊มใช้ตัวสว่านนั้นนะถุงมือนะคะเอาไว้2อันครีมอื่นๆเก็บไว้ก่อนนะคะอุปกรณ์พวกลงสีปั๊มเก็บไว้ก่อนอยู่ในโต๊ะแค่นี้ค่ะแต่ตัวนี้เนี่ยมันยังใหม่อยู่นะคะเดี๋ยวปั๊มเก็บปั๊มใช้อันเก่าที่ปั๊มมีนะตัวนี้วันนี้เป็นอันเก่ากึกแล้วนะคะขออนุญาตมาวางใส่ถุงมือนะคะมาแล้วนะคะอุปกรณ์ป้องกันที่ควรจะมีเวลาทำแซนดิ้งนะคะเพราะว่าพวกไมโครพลาสติกอะไรเงี้ยมันจะเข้าไปที่ร่างกายเรานะปั๊มก็คือ N95 เลยนะคะโอเคปั๊มจะใช้ตัวนี้นะคะตัวตะไบมา150อันนี้มันจะมีส่วนเล็กๆที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะใช้ครีมเราว่ามันโอเคแล้วนะจากนั้นนะคะมาใช้อันนี้ต่อที่เป็นกระดาษทรายนะคะโดยที่มันจะเริ่มที่ตัวนี้แค่ให้ผิวมันเรียบขึ้นเฉยๆค่ะเพราะเดี๋ยวยังไงเราลงไพรเมอร์อยู่แล้วจะมีตรงนี้ค่ะที่มันไม่เนียนแล้วก็ที่ผมนะคะถ้าสังเกตเห็นว่ามันจะมีจุดๆอยู่ขัดต่างๆเสร็จแล้วนะคะขัดให้มันดูเนียนขึ้นเนี่ยเราก็จะมาลงไพรเมอร์กันค่ะนั่นก็คือเป็นสีรองพื้นนะจานสีที่ให้มานะคะเป็นกล่องพลาสติกค่ะอันนี้ก็จะเป็นกระดาษรองนะคะเป็นกระดาษซึ่งเราจะต้องเอามาประกอบร่างกับสิ่งนี้เดี๋ยวเราแกะกันนะคะเอาตรงนี้ออกมาเป็นโฟมซับสีนะคะ
แล้วก็เตรียมน้ำค่ะเรียบร้อยนะคะตอนนี้คือลงหมดแล้วตอนนี้เห็นพื้นผิวชัดขึ้นอยากได้สีเบจนะคะก็คือสีส้มกับสีขาวใช่ปะแต่สีส้มเนี่ยก็คือแดงผสมเหลืองถึงจะได้ส้มแล้วก็บวกขาวแล้วก็สีเขียวก็จะเป็นเหลืองน้ำเงินเปิดออกมานะคะก็จะเป็นจุดแบบนี้นะคือน้องเป็นเนื้อแบบยังไงคือผสมกันเลยแล้วกันนะคะจะได้ไหมน้อเพิ่มสีขาวหน่อยดีกว่าโอเคเดี๋ยวเรามาเพ้นที่หน้าเขาคือปาล์มผสมสีเบจโดยที่สีเหลืองเนี่ยปาล์มไม่ได้เขย่ามันดีค่ะทุกคนมันเลยดูเหลวไปแล้วก็ไม่ได้เป็นเนื้อเดียวกันนะคะซึ่งแตกต่างจากตอนหลังที่ปาล์มหยอดสีเหลืองมาผสมกับสีน้ำเงินเนี่ยคือมันหนืดพอที่จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันค่ะถ้าสังเกตตอนนี้คือหน้าตัวละครเขาเนี่ยสีไม่สม่ำเสมอค่ะทำให้ปาล์มจะต้องกลับมาแก้ตัวละครที่หน้าของเขานะคะด้วยการผสมสีใหม่ค่ะอันนี้คือล่าสุดนะคะยังไม่เสร็จดีนะเรารู้สึกว่าสีเนื้อเนี่ยมันไม่หนืดนะแล้วทีนี้ว่าเวลาลงไปปุ๊บเนี่ยมันก็ดันมองเห็นพรามเมอร์นะคะเราต้องเขย่าดีๆอ่ะกลับมาแก้ที่สีเบจอีกครั้งค่ะเพราะว่าสีมันยังมองทะลุเข้าไปถึงพรามเมอร์อยู่ปาล์มก็เลยผสมสีใหม่แล้วก็รอให้พื้นมันแห้งนะคะโอเคค่ะตอนนี้ปาล์มว่าหน้าเขาดูเนียนขึ้นเยอะมากแล้วก็เกลี่ยสีเกลี่ยตรงพวกที่เป็นผิวหนังนะคะปาล์มทำหมดละรู้สึกว่าเดี๋ยวรอให้ตรงนี้มันแห้งนะคะแล้วก็เติมตาเสร็จแล้วก็น่าจะเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆชอบตัวไหนคะเพื่อนๆชอบตัวไหนก็รบกวนคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะคะนี่คือมันดูดีกันคนละอย่างเนาะก็คือถ่ายจนมืดนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับการ unboxing แล้วก็ใช้งานเจ้าตัว Elegoo 3D Pen Kit นะคะก็อย่างที่เห็นว่าตอนนี้โต๊ะปั๊มเลอะมากนะคะเดี๋ยวคงต้องทำการจัดการแล้วก็ล้างผู้กันนะคะเพื่อเตรียมตัวใช้งานถัดไปค่ะแต่ก่อนเราจะไปเราต้อง vanish ก่อนนี่ว่าขั้นตอนสุดท้ายมาทำพร้อมกันเลยไม่ได้โคสอัพแล้วนะคะมาล้างผู้กันใช่ไหมตัวนี้ค่ะอะคริลิกที่เป็น Vanish Matte นะคะ
เรานึกว่าเขาแห้งแล้วอ่ะซ่อมหน้าเขาก่อนเว้นหน้าเขาไว้แล้วกันนะคะเราไม่ฟินิชแมทที่หน้าเขาละเดี๋ยววันนี้ยังไงปาล์มก็น่าจะเพ้นท์ไม่เสร็จนะเนี่ยโอเคละไม่เยอะละปาล์มรู้สึกว่า มันลุงลังไปแล้วล่ะค่ะจริงๆลุงลังไปแล้วเรียบร้อยค่ะทุกคนสำหรับการเพ้นท์โมเดลนะคะด้วยชุด Elegoo 3D Paint Kit เนาะ และนี่ก็คือผลงานจากชุด 3D Paint Kit จาก Elegoo ค่ะ เพื่อนๆคิดว่ามันใช้งานง่ายไหมหรือว่ามันยากไปก็รบกวนเม้นบอกกันได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีเครื่องมือตัวไหนที่สามารถทำงานเพ้นได้ก็รบกวนแนะนำปาล์มหน่อยนะคะปาล์มไม่ได้เพ้นงานแบบนี้มานานมากแล้วอันนี้ถือว่าในรอบ10 กว่าปีได้ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้แล้วไปเรียนรู้เรื่อง 3D Print ด้วยกันค่ะสวัสดีค่ะ